بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان صدق الله العظيم และสู่เจ้าทั้งหลายจงร่วมมือกันในทางที่ดีและจงยำเกรงอัลลอฮ์และสู่เจ้าอย่าได้ร่วมมือกันในการทำความชั่วและเป็นศัตรูซึ่งกันและกันจากอัลกุรอานสุเราะห์อันมาอีดะห์และจากพระวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าค็อยรุนนาซีมันอันฟะอุฮุมความว่าผู้ประเสริฐสุดคือผู้บำเพ็ญประโยชน์แก่มวลชนจากหะดีษอัรติรมิซีประวัติและความเป็นมากลุ่มบริการชุมชนดารัสซาดะห์ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2547 จากความร่วมไม้ร่วมมือของบุคคลหลายฝ่ายซึ่งมีความเห็นตรงกันว่าชุมชนดารัสซาดะห์เป็นชุมชนที่ใหญ่จึงเห็นสมควรที่จะมีรถพยาบาลสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยในยามฉุกเฉินเพื่อส่งโรงพยาบาลได้อย่างสะดวกรวดเร็วและในขณะเดียวกันก็ยังสามารถช่วยเหลือและรับส่งผู้ที่เสียชีวิตอีกด้วยทางกลุ่มจึงคิดจัดหารถพยาบาลสักหนึ่งคันโดยให้คุณวินนท์แสงมานซึ่งเป็นประธานสหภาพแรงงานโรงงานยาสูบเป็นผู้ขอรถพยาบาลจากโรงพยาบาลโรงงานยาสูบกระทรวงการคลังและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจึงมีการส่งมอบรถให้เป็นของมัสยิดดารัสซาดะห์และหลังจากที่มีการส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยจึงจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาบริหารโดยมีคุณวิทยาแสงวิมานเป็นประธานคุณวินนท์แสงมานเป็นรองประธานและคุณโยธีตอลีบีเป็นเลขาธิการและตั้งชื่อกลุ่มว่ากลุ่มบริการชุมชนดารัสซาดะห์เช้าของวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 เกิดมหันตภัยครั้งร้ายแรงที่สุดเกิดขึ้นยักษ์สึนามิซึ่งทำให้เกิดความสูญเสียทั้งผู้คนและทรัพย์สินอย่างมากมายใน6จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันในมุมมองของอิสลามที่แตกต่างกับศาสนิกอื่นซึ่งพวกเรามองว่ามันเป็นสัญญาณแห่งวันกิยามะห์ที่ส่งลงมาเตือนผู้คนที่หลงไหลหลงละเลอบนหน้าโลกดุนยาจนลืมปฏิบัติศาสนกิจหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ทางกลุ่มบริการชุมชนดารัสซาดะห์ร่วมกับคณะกรรมการมัสยิดดารัสซาดะห์กลุ่มยาลียะห์และยุวมุสลิมบ้านปากหลัดได้ตั้งศูนย์เพื่อรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือพี่น้องทางภาคใต้ที่ประสบมหันตภัยคลื่นยักษ์สึนามิในครั้งนี้ ท
ทั้งกลุ่มบริการชุมชนดารอสซาดะห์ได้ออกเดินทางลงสู่ภาคใต้ใน6จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันในวันที่8มกราคมปีพุทธศักราช 2548 เพื่อนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นและเงินจำนวนหนึ่งไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องที่ประสบภัยในครั้งนี้ต่อมาในวันที่30มกราคมปีพุทธศักราช 2548 ได้นำเงินจำนวน 16,520 บาทโดยส่งมอบให้กับคณะกรรมการกลางประจำจังหวัดสมุทรปราการเพื่อสมทบเข้ากองทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ประสบภัยภาคใต้กลุ่มบริการชุมชนดารอสซาดะห์มีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่พี่น้องตลอด 24 ชั่วโมงเนื่องจากชุมชนของเราเป็นชุมชนที่ใหญ่เป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นมีทั้งอิสลามและศาสนิกอื่นอยู่รวมกันในชุมชนอย่างสันติมีตั้งแต่ฐานะที่ยากจนไปจนถึงฐานะที่ร่ำรวยการที่กลุ่มได้มีโอกาสช่วยเหลือในยามฉุกเฉินจึงจำเป็นต่อพี่น้องทุกท่านเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยและผู้ที่เสียชีวิตงานต่างๆที่ได้นำเสนอไปแล้วทางกลุ่มบริการชุมชนดารอสซาดะห์หวังว่าจะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากองค์กรที่อยู่ในชุมชนของเราและพี่น้องทุกท่านเราหวังว่าความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประสบให้กับชุมชนบ้านปากลัดอยู่รวมกันอย่างมีความสุขอินชาอัลลอฮฺ